สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าหลากตำนานรายการที่จะพาทุกท่านไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังของประวัติศาสตร์ไทยที่อาจไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขานวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในช่วงที่แผ่นดินอยุธยาไม่ได้สงบสุขอย่างที่คิดเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่ออำนาจและอธิปไตยทั้งจากภายนอกและจากหอกข้างแค่ที่อยู่ใกล้ตัวหลายท่านอาจเคยได้ยินคำพูดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ว่าเราจะนำโลหิตท่านล้างบาทาเสียให้จงได้แต่เบื้องหลังคำประกาศอันเด็ดขาดนี้มีอะไรมากกว่าการทำสงครามธรรมดาทำไมพระองค์จึงต้องทรงทำพิธีอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนั้นกับเมืองละแวกและเหตุใดเมืองละแวกจึงถูกเปรียบดังหอกข้างแค่ที่ไม่เคยซื่อสัตย์ต่ออยุธยาเลยเรื่องราวในวันนี้เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ยาวนานและซับซ้อนระหว่างอยุธยากับละแวกเมืองที่เคยเป็นบ้านพี่เมืองน้องแต่กลับกลายเป็นศัตรูที่คอยจะตลบหลังอยู่เสมอคำว่าหอกข้างแค่ของพระนเรศวรนั้นไม่ใช่แค่คำกล่าวหาแต่คือความเจ็บปวดที่สะสมมานานหลายสิบปีเมืองละแวกไม่เพียงแต่เคยเป็นผู้ซ่อนแผนเข้ายึดครองอยุธยาแต่ยังเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังของกลุ่มกบฏที่ต้องการล้มล้างราชบัลลังก์มาโดยตลอดความสัมพันธ์ที่บาดหมางกันอย่างต่อเนื่องนี้เองที่นำไปสู่สงครามและพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของพระราชพิธีปฐมกรรมพิธีที่เชื่อกันว่าเป็นบทสรุปของความขัดแย้งและเป็นคำตอบว่าทำไมพระนเรศวรจึงต้องแสดงแสนยานุภาพที่สะท้านสะเทือนทั้งแผ่นดินเช่นนั้นหลายท่านคงเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดสุวรรณดารามที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประทับเหนือศีรษะของข้าศึกศีรษะที่ถูกตัดหล่นลงมาโลหิตหลั่งลงมาเพื่อนำมาชำระพระบาทใช่แล้วค่ะคุณผู้ฟังนั่นคือภาพที่สะท้อนพระราชพิธีปฐมกรรมพิธีกรรมที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารไถว่าเกิดขึ้นจริงเมื่อปีพ.ศ. 2136 ถึง 2137 หลังจากพระองค์ทรงมีชัยเหนือเมืองละแวกพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าสมเด็จพระนเรศวรรับสั่งไว้ล่วงหน้าว่าหากมีชัยจะทรงเอาโลหิตพระยาละแวกล้างบาทาเสียให้จงได้ซึ่งหมายถึงนักพระสัทธาผู้เป็นกษัตริย์กัมพูชาในขณะนั้นเมื่อได้ชัยเจ้าพนักงานก็นำพระยาละแวกเข้ามาใต้เกยทำการประหารแล้วนำน้ำเลือดขึ้นไปชำระพระบาทสมเด็จพระนเรศวรพร้อมทั้งเป่าสังของชัยและโหทับเฉลิมชัยกันกึกก้องบันทึกระบุชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่การประหารแต่เป็นพิธีกรรมสะกดอำนาจฝ่ายตรงข้ามสาปทรงศัตรูและแสดงบารมีสูงสุดของกษัตริย์ไทยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจการประกาศศักดาและพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สะกดข่มศัตรูไม่ให้กลับมาแข็งข้ออีกต่อไปซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สะท้อนถึงความจำเป็นที่อยุธยาต้องจัดการกับหอกข้างแค่อย่างเด็ดขาดคำว่าปฐมกรรมไม่ใช่ศัพท์ทั่วไปนะคะคุณผู้ฟังหากแต่มีรากจากกฎมนเทียนบานที่ระบุถึงพิธีกรรมทั้งปฐมกรรมมัธยมกรรมอุดมกรรมเชื่อมโยงกับช้างพระที่นั่งและการแสดงพระราชอำนาจในฐานะจักรพรรดิราชาในพิธีที่เกี่ยวข้องกับสงครามและการปราบศัตรูแต่น่าสังเกตว่าพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติซึ่งได้รับการยอมรับว่าน่าเชื่อถือสูงกลับบันทึกเพียงว่าสมเด็จพระนเรศวรตีได้เมืองละแวกและได้ตัวพระยาศรีฝุพันธ์โดยไม่มีการกล่าวถึงนักพระสัทธาหรือพิธีล้างพระบาทด้วยโลหิตเลยแม้แต่น้อย
ขณะเดียวกันบันทึกจากชาวต่างชาติเช่นบาทหลวงซานอันโตนิโอชาวโปรตุเกสและบันทึกฝรั่งเศสที่ร่วมสมัยระบุว่านักพระสัทธามิได้ถูกประหารแต่หลบหนีไปสิ้นพระชนที่เมืองเชียงแตงในลาวพร้อมพระโอรสเรื่องนี้สอดคล้องกับพงศาวดารบางฉบับที่ไม่กล่าวถึงพิธีปฐมกรรมเช่นกันจึงมีความเป็นไปได้ว่าภาพเหตุการณ์ที่ดูเข้มข้นนี้อาจเกิดจากการผสานกันของพิธีกรรมดั้งเดิมเช่นการทูลน้ำล้างพระบาทกับปฐมกรรมจนกลายเป็นเรื่องเล่าในแบบที่สะท้อนความศักดิ์สิทธิ์และขมขวัญศัตรูในยุคนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานเล่าแต่งเติมแต่ก็ต้องย้ำคัดค่ะว่าในบางฉบับพงศาวดารเช่นพระราชหัตถเลขาได้ระบุเหตุการณ์เลือดล้างบาคาไว้อย่างละเอียดและยังสะท้อนให้เห็นว่านี่คือการสะกดทับหรือทำคำสาปกษัตริย์ต่างแดนที่กล้าแข็งข้อกับอยุธยาเป็นพิธีกรรมจริงตามความเข้าใจในยุคนั้นดังนั้นการที่สมเด็จพระนเรศวรทรงทำปฐมกรรมด้วยเลือดศัตรูเป็นการประกาศอำนาจข่มอริราชศัตรูและปลุกขวัญไพร่พลในเวลาเดียวกันเป็นการประกาศชัดว่าอยุธยาไม่ใช่แผ่นดินที่ใครจะเหยียบย่ำได้โดยไม่รับโทษเรื่องราวในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าบางสิ่งในประวัติศาสตร์แม้จะดูรุนแรงในมุมปัจจุบันแต่ในบริบทของยุคโบราณมันคือการรักษาอำนาจและความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดินพิธีปฐมกรรมจึงไม่ใช่เพียงภาพสะเทือนใจแต่คือกลยุทธ์แห่งราชศักดิ์และความกล้าหาญขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องเล่าหลากตำนานวันนี้นะคะดิฉันหวังว่าทุกท่านจะได้แง่มุมใหม่ในการมองประวัติศาสตร์ไทยและขอให้ทุกเรื่องราวในอดีตสร้างพลังแห่งความเข้าใจในปัจจุบันและอนาคตค่ะขอบคุณที่รับฟังในบทความนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักได้ฟังและกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าตำนานในตอนต่อไปค่ะพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลากตำนานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างจินตนาการให้คุณได้ติดตามวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ